หูฟังแบรนด์ซีกัดเนี่ยดังมากแบบมากๆแต่พอกดเข้าไปดูทีไรว่าจะซื้อรุ่นไหนดีมันจะแบบ What? คือรุ่นไหนมันคือรุ่นไหนไอตัวนี้มันแตกต่างจากตัวนั้นยังไงคนปกติเนี่ยผมเชื่อเลยว่าทั้งแบบประมาณ 80% น่ะแยกไม่ออกหรอกว่าแต่ละตัวมันต่างกันยังไงบ้างนะครับผมก็เลยนึกสนุกอยากรู้เองแล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็นวิดีโอที่สนุกดีก็เลยทักไปถามโอลิซายเลยว่าผมขอยืมมาทำหน่อยมันก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้นั่นเองทุกคนแต่ว่า disclaimer นะครับคลิปนี้เนี่ยโฮลิซายส่งมาให้ยืมเฉยๆผมเป็นคนทักขอไปยืมเขาเองหลังจากที่ทำคลิปนี้เสร็จแล้วเนี่ยผมจะส่งคืนเขาทั้งหมดนะครับผมจะไม่มีการเก็บอะไรไว้สักตัวเลยนะเพราะงั้นจะเชื่อผมหรือว่าไม่เชื่อผมก็ได้นะครับลิงก์ทางด้านล่างที่แปะไว้เนี่ยจะเป็นลิงก์ affiliate ของผมเองถ้ากดก็ขอบคุณมากแต่ว่าถ้าไม่กดก็ไม่เป็นไรแล้วแต่ทุกคนเลยนะครับเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าซึ่งคลิปในวันนี้เนี่ยให้คิดซะว่ามันเป็น buying guide ของทาง Seagate IM ก็ได้คุณดูคลิปนี้จบอะคุณก็น่าจะเห็นภาพใหญ่ๆมากขึ้นแล้วว่าแต่ละรุ่นของ Seagate ในวันนี้เนี่ยมันต่างกันยังไงแนวเสียงตัวไหนมันเหมาะกับคุณมากกว่านะครับซึ่งผมเอามาทั้งหมด9รุ่นอาจจะไม่ได้ครบทุกตัวแต่ก็เกือบทุกตัวแล้วกันที่แบบมีชื่อเสียงในช่วงปีหลังที่ผ่านมานะครับถ้าตัวเก่าไปเลยเนี่ยอาจจะไม่ได้พูดถึงเท่าไหร่เนาะเพราะงั้นเรามาเริ่มตัวแรกกันเลยดีกว่าเนาะก็คือ Seagate X Odyssey ไม่ใช่ Seagate X Odyssey สิ Seagate X Hangout Audio Odyssey 2 นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยผมจะให้เป็น Ref เป็น Standard ในวันนี้นะเพราะงั้นถ้าเกิดผมพูดเปรียบเทียบตัวไหนสมมุติผมพูดว่าHorizon เบสเยอะกว่าแล้วผมลืมพูดตัวที่จะเปรียบเทียบเนี่ยให้คิดไปก่อนเลยว่าผมเปรียบเทียบกับ Odyssey 2 นะครับซึ่งมันก็มีประมาณ2เหตุผลแหละว่าทำไมผมถึงยก Odyssey 2 เนี่ยให้มันเป็น reference ของทั้ง9ตัวในวันนี้อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของราคามันไม่ได้แรงจนเกินไปก็ไม่ได้ถึงกับถูกนะเหตุผลที่2เนี่ยก็คือมันเป็นเสียงที่ง่ายมากๆง่ายในที่นี้ของผมเนี่ยก็คือมันเป็นเสียงที่ฟังง่ายชอบง่ายถึงแม้ว่าคุณฟังมันแล้วคุณพยายามที่จะอคติกับมันพยายามที่จะคิดว่ามันเสียงไม่ดีผมว่ามันก็รู้สึกแบบนั้นยากเพราะว่ามันเป็นหูฟังเสียงที่ดีมากๆบาลานซ์มากๆไม่ได้มีแบบย่านใดย่านหนึ่งที่มันโดดเด่นขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องของเสียงนะอยากจะพูดถึงเรื่องของวัสดุของตัวนี้นิดนึงเพราะว่าตัวนี้เป็นวัสดุที่ไม่เหมือนกับตัวอื่นของทั้ง8ตัวในวันนี้นะครับโดยปกติIM ของ Seagate เขาจะเป็น 3D resin คือมันจะให้แนวแบบพลาสติกเนาะแต่ว่าบนตัว Odyssey 2 เนี่ยมันจะเป็นอลูมิเนียมนะครับผมควรจะเช็คให้มั่นใจกว่านี้แหละว่ามันเป็นอลูมิเนียมหรือเปล่าแต่ว่านั่นแหละมันให้ feeling แบบเป็นอลูมิเนียมที่เป็นแบบผิวด้านๆซึ่งมันจับแล้วมันดูดีกว่ารู้สึกฟีลดีกว่าตัวอื่นของ Seagate ทั้งหมดเท่าที่ผมลองมานะครับแบบมันดู solid กว่ามากๆแล้วก็ตัวสายจากตัวอื่นที่มันจะเป็นสายแบบโง่ๆแบบไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ทุกคนแต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นสายที่มีสีถามว่าคุณภาพดีกว่าไอ้พวกนั้นไหมก็ไม่ได้หนีกันมากแค่สวยกว่าน้องนั้นนะครับแล้วก็แน่นอนว่าตัวสายเนี่ยสามารถเปลี่ยนหัว 3.5 แล้วก็เป็นบาลานซ์ 4.4 ได้ด้วยนะทีนี้เรื่องของเสียงที่ผมพูดไปตอนต้นนะว่ามันเป็นเสียงที่ฟังง่ายเนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆทุกย่านที่คุณฟังผ่านหูฟังตัวนี้เนี่ยคุณจะรู้สึกเลยว่ามันไม่ได้แบบพยายามยัดเยียดอะไรเข้ามาให้เราฟังเยอะมากขนาดนั้นอย่างเบสอะทั้งซับเบสแรงกระหึ่มของเบสเนาะแล้วก็ลูกของเบสหรือว่ามิดเบสเนี่ยมันอยู่ในระดับที่กำลังตุบตับคือมันให้ความมันกับเราที่กำลังดีไม่ได้น้อยเกินไปแล้วก็ไม่ได้เยอะจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้บลีดนะครับแบบไม่ได้ไปกลบย่าน lower mid หรือว่าในช่วงเสียงนักร้องผู้ชายอยู่เยอะๆด้วยเสียงนักร้องเนี่ยทั้งผู้ชายผู้หญิงนะโดยรวมอาจจะแบบไม่ได้โดดเด่นขึ้นมามากๆแต่ก็อยู่ในระดับกลางๆที่กำลังดีเวลาคุณฟังเพลงที่มันเป็น R&B หรือว่าเน้นเสียงนักร้องเป็นซะส่วนใหญ่คุณก็ไม่รู้สึกว่าคุณขาดอะไรคุณก็รู้สึกว่ามันกำลังดีแล้วก็เสียงแหลมเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่เกือบจะสว่างแล้วถ้าเกิดว่าคะแนน7คะแนนมันคือเรียกว่าสว่างตัวนี้มันจะอยู่ประมาณ 6.8 อะไรประมาณนั้นแบบคร่าวๆนะทุกคนเอาหูผมตัดสินนะส่วนด้านของความกว้างแล้วก็ความโปร่งของเขาเนี่ยมันจะเป็นแนวแบบออกไปทางด้านข้างมากกว่าที่จะเป็นแนวลึกตื่นแนวแบบตรงๆเก็ตไหมอย่างเพลง Thriller นะครับของไมเคิลแจ็คสันที่ผมชอบใช้เวลาเทส
เวทีเสียงเนี่ยผมรู้สึกว่าซ้ายขวามันโอเคเลยนะมันจะคือเพลงนี้มันจะมีเสียงที่ไล่จากด้านขวาไปทางด้านซ้ายเหมือนเป็นเสียงเคาะอะไรพวกนั้นแล้วก็มีเสียงมาหอนอยู่แบบทางขวาไกลๆเนาะตัวเนี้ยสามารถรับรู้แล้วก็ระบุตำแหน่งได้ชัดเจนแต่ว่าพอมันเป็นเสียงแบบลึกตื่นอ่ะผมรู้สึกว่าเขายังแยกชิ้นดนตรีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ซึ่งไหนๆเราก็พูดถึงเรื่องของพวกเวทีเสียงอะไรอย่างนี้ด้วยผมอยากจะพูดถึงตัวที่2ต่อกันเลยก็คือรุ่นก่อนหน้านี้ของเขานะครับก็คือ Seagate Odyssey 1เนาะตัวนี้กับตัวนี้เนี่ยไม่เชิงว่าเป็นอัปเกรดต่อจากกันขนาดนั้นตัว Odyssey 2เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันจะเป็นเวอร์ชั่นที่จูนออกมาให้คนฟังเพลงคนเสพหนังคนออดิโอไฟล์มากกว่าตัวนี้เบสจะน้อยลงมามากเสียงกลางคล้ายๆกันไม่ได้ต่างกันมากแต่ว่าเสียงแหลมเนี่ยตัวนี้จะสมูทกว่าเยอะนะครับสมูทก็คือมันไม่ได้ทิ่มแทงคุณจะไม่รู้สึกว่ามันสว่างเลยในขณะที่ตัว Odyssey 1เนี่ยมันยังมีความสว่างอยู่ในช่วงประมาณ 4-5K หรือแม้แต่ 3K ช่วงนักร้องผู้หญิงเวลาขึ้นเสียงสูงคุณจะรู้สึกว่ามันชัดเจนมากกว่าบนตัว Odyssey 1ซึ่งบางคนก็อาจจะไม่ชอบใช่ไหมว่ามันแบบมันอาจจะแหลมเยอะจนเกินไปแต่ด้วยความที่มันแหลมเยอะอย่างนั้นแล้วมันทอดตัวไปได้ไกลกว่าเนี่ยในด้านของเวทีเสียง Odyssey 1จะกว้างกว่ามากนะครับกว้างกว่าทั้งในแนวนอนแล้วก็ในแนวตั้งด้วยแล้วก็ในการเล่นเกมเนี่ย Odyssey 1 ชนะตัว Odyssey 2 แบบขาดเลยทุกคนเทียบกันไม่ได้เลยนะครับผมมองว่าถ้าเกิดคุณมี Odyssey 1 อยู่แล้วเนี่ยคุณไม่จะเป็นต้องไป Odyssey 2 เลยถ้าคุณชอบ Odyssey 1 อยู่แล้วนะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นการอัปเกรดขนาดนั้นมันแค่จูนมาให้กลุ่มลูกค้าที่มันแตกต่างกันนะครับตัวต่อมาตัวที่3นะครับก็คือ Seagate Horizon ทุกคนซึ่งถ้าเกิดคุณดูคลิปทัวร์ห้องทัวร์สตูดิโอผมที่ผมเพิ่งทำไปไม่นานมานี้เนาะตัวเนี้ยมันอยู่บนโต๊ะเป็น IM ตัวหลักของผมในช่วงประมาณแบบ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเลยนะครับผมชอบมาก คือผมชอบจริงๆเว้ยคือมันอาจจะไม่ได้เป็นหูฟังที่เสียงตอบโจทย์คนหมู่มากที่สุดแต่ว่าในรสนิยมในการใช้งานของผมในโทนเสียงที่ผม prefer ที่ผมชอบเนี่ย Horizon ถือว่าสุดยอดมากๆทุกคน ที่ผมพูดว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับคนหมู่มากเนี่ยคือถ้าเกิดคุณมาจากหูฟัง Harman Supermix 4 EW 300หรือว่าหูฟังแบบ V shape อย่างเงี้ยคุณจะรู้สึกเลยว่าตัวนี้เป็นแหลมที่เยอะมากๆแล้วก็บางทีมันอาจจะบาดหูคุณด้วยนะครับเบสของ Horizon ก่อนแล้วกันเนาะเบสของเขาเนี่ยมันจะเป็นมีลูกนะแต่ว่าแรงกระหึ่มคุณจะไม่รู้สึกว่ามันเยอะขนาดนั้นเลยถ้าเกิดเทียบกับ Odyssey 2 Odyssey 2 จะอุ่นกว่าลูกเบสแบบดีกว่ามากๆมันแบบปะทะมากกว่าแล้วเวลาฟังเพลงที่มันเน้นเบสแบบแฟชั่นของ Cortis อย่างเงี้ยผมรู้สึกเลยว่าผม enjoy กับ Odyssey 2 มากกว่าตัวนี้ไม่ได้ให้เบสที่เน้นมากมายไม่ได้ฟังมันขนาดนั้นเพราะงั้นถ้าเกิดคุณเป็นขาร็อกขาป๊อปร็อกอะไรพวกเนี้ยผมว่าลองศึกษาดีๆดูก่อนมันอาจจะไม่เหมาะกับคุณก็ได้แล้วก็เสียงนักร้องเนี่ยผมรู้สึกว่าอยู่ในเลเวลเดียวกันเลยนะครับกับ Odyssey 2 เนาะแล้วก็ไม่ได้หนีจากตัว Gear Astral มากเท่าไหร่ด้วยแต่ถามว่าถ้าเกิดให้แรงค์3ตัวนี้ในเรื่องของเสียงนักร้องเนาะผมให้ Odyssey 2 อันดับ1Gear อันดับ2แล้วก็ตัวนี้อันดับ3คือมันไม่ได้แย่ทุกคนแต่แค่มันไม่ได้เป็นหูฟังที่เน้นเสียงร้องขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเกิดเราพูดถึงเสียงแหลมเวทีเสียงการระบุตำแหน่งความโปร่งของเสียงเนี่ยผมคิดว่าเราหาตัวเทียบกับตัวนี้ได้ยากในราคาประมาณของเขาเนาะคือมันเป็นแหลมที่แบบโคตรคมโคตรดีเทลโคตรสมูทอาจจะมีการเสียดหูอยู่บ้างถ้าเกิดคุณไม่เคยชินกับหูฟังติดแหลมเนาะแต่สำหรับผมที่ชอบ Astral มาสักพักใหญ่ๆแล้วประมาณแบบครึ่งปีได้แล้วมาใช้ตัวนี้เนี่ยผมแทบไม่ต้องปรับตัวเลยผมรู้สึกว่ามันฟังง่ายกว่า Astral ซะด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ส่วนตัวผมมีเพลงไว้เทสเสียงแหลมเพลงหนึ่งของยูกิมัตสึชื่อว่าเฟรดนะครับเป็นเพลงฟิงเกอร์สไตล์กีตาร์ล้วนไม่มีกลองไม่มีเบสไม่มีนักร้องเนาะแล้วเวลาผมใช้ Horizon ตัวเนี้ยในการฟังเพลงนั้นน่ะเสียงกีตาร์มันใสมันคมมันกังวานมากๆเหมือนเวลาเขาลงนิ้วไปที่สายกีตาร์ที่มันเป็นสายเหล็กกันเนาะมันกังวานในระดับที่เวลาผมดีดเองสมัยก่อนผมก็ดีดกีตาร์ฟิงเกอร์สไตล์เหมือนกันซึ่งมันถ่ายทอดออกมาบนตัว Horizon เนี่ยได้สวยงามมากๆมันอาจจะเป็นเสียงแหลมที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ผู้ดีมากนะแต่ว่ามันให้ความเป็นธรรมชาติกับดีเทลต่างๆที่มือกีตาร์อดีตมือกีตาร์อย่างผมเนี่ยก็ค่อนข้างจะenjoy แล้วก็ชอบมากๆแล้วก็เวทีเสียงนะครับเป็นเวทีเสียงที่เปิดกว้างโปร่งแล้วก็ไม่ชุลมุนเลยไม่ชุลมุนมากกว่า Gear Astral อีกทุกคนอย่างผมเอาไปเล่น Valo เล่น CS ก่อนหน้านี้เนาะก่อนที่ผมจะเลิกเล่นไปผมแบบแฮปปี้มากที่ผมได้ใช้หูฟังตัวนี้ใส่สบายกว่า Astral เสียงชุลมุนน้อยกว่า Astral การแยกตำแหน่งง่ายกว่ามากๆเพราะงั้นถ้าคุณอยากหาแบบตัวดีมากๆแล้วก็เสียงดีมากเหมือนกัน
ตัวเนี้ยเป็นหนึ่งในตัวให้ดีที่สุดในงบประมาณ 10,000 เลยถ้าเกิดตามหาสำหรับเกม FPS หรือว่าเกม Triple A ก็แล้วแต่เนาะหรือว่าถ้าเกิดผมเอาไปฟังเพลงแบบวงออร์เคสตราใหญ่ๆอย่างเพลงไตเติ้ลของ Game of Thrones เนี่ยทุกๆชิ้นเครื่องดนตรีมันเหมือนมันถูกแยกออกจากกันหมดเลยทั้งลึกตื้นแล้วก็แนวกว้างเหมือนผมฟังแล้วผมรู้ได้หมดเลยว่าเครื่องดนตรีไหนมันมาจากช่วงตรงไหนมันไม่มีอันไหนเลยที่มันทับกันซึ่งมันอิมเพรสซีฟมากนะสำหรับ IEM ที่สามารถทำอย่างนี้ได้เพราะว่าปกติเวลาผมฟังเพลงออร์เคสตราผมจะหลีกเลี่ยง IEM เพราะว่า IEM ส่วนใหญ่มันจะแยกได้กับมันจะแบบไม่ได้กังวานไม่ได้อิมเมอร์ซพวกแบบ Open Back Planar หรือว่า Open Back Headphone อะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าตัวนี้สามารถใช้แทนพวกนั้นได้เลยสุดยอดมากมันเลยแบบเป็นตัวโปรของผมแน่นอนในวันนี้ผมสปอยล่วงหน้าเลยผมไม่เก็บด้วยนะครับตัวต่อมานะครับ Seagate Arite X Fresh Review นะครับทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วแหละเพราะว่า Fresh Review เขาก็เหมือนกับเป็น Gaming Peripheral Reviewer ที่ก็ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงในแบบอเมริกาเนาะก็ตัวนี้ก็เป็นคอลแลบของเขาซึ่งเป็นตัวแรกตัว2ออกมาแล้วเพราะงั้นเทคนิคนะตัวนี้ก็ถือว่าตกรุ่นไปแล้วทุกคน แต่ว่านั่นแหละผมไม่มีตัว2เพราะงั้นผมจะไม่ลงลึกมากแล้วกันผมจะมาอธิบายเฉยว่ามันต่างกันยังไงกับตัวอื่นนะครับเสียงของตัวนี้เนี่ยมันเป็นเสียงที่ณสมัยนั้นมันก็นิยมเนาะก็คือเสียงแบบฮาร์มันนะครับเบสเนี่ยทั้งมิดเบสแล้วก็ซับเบสเลยนะจะมาแบบหนามากอุ่นมากเบสเนี่ยจะเยอะกว่าตัว Odyssey 2แล้วก็แน่นอนว่าเยอะกว่า Horizon มากๆด้วยนะครับคืออย่างผมใช้ฟังเพลงแฟชั่นของ Cortez อะเบสลงแบบปักเหมือนมีซับวูฟเฟอร์ตั้งอยู่หน้าผมนะทุกคนจนถึงกระทั่งมันอาจจะลีกไปถึงตัว lower mid เลยนะครับในช่วงเสียงนักร้องผู้ชายอยู่เนาะเพราะงั้นผมรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณเน้นนักร้องเสียงผู้ชายเนี่ยตัวนี้อาจจะโดนเบสกลบนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเสียงนักร้องผู้หญิงก็ไม่ได้เบสยุ่งอะไรเนาะเพราะมันแบบมันอยู่ห่างกันมากในเรื่องของย่านเสียงนะครับส่วนเสียงแหลมเนี่ยผมถือว่ามันเลยคำว่าสว่างมานิดหน่อยแล้วกันแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับพวกแบบ Horizon แต่ก็สว่างมากกว่าตัว Odyssey 2นะครับเพราะงั้นสำหรับคนที่แบบไม่ชอบเสียงแหลมเนี่ยอาจจะต้องปรับตัวนิดนึงแต่ว่าผมว่ามันก็ไม่ได้ปรับตัวยากนะมันไม่ถือว่าเยอะจนเกินไปถ้าเกิดว่าเสียงแหลมเปอร์เซ็นต์มันคือ 70% อย่างเงี้ยตัวนี้มันอาจจะแค่ประมาณ 75% อะไรทำนองนั้นคุณแค่ต้องนะทำความเคยชินกับเสียงเขานิดนึงนะครับแต่โดยรวมก็ถือว่าเป็นเสียงที่ใช้ฟังเพลงได้ทุกๆจอนหน้าเลยนะทั้งล็อกป๊อปล็อกเจป๊อปเคป๊อปไทยป๊อปผมว่าตัวนี้ก็รับจบได้หมดแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันเป็น X กับFresh Review ใช่ไหมเพราะงั้นเขาก็ต้องเน้นเป็นเรื่องของการเล่นเกมอยู่แล้วตัวเนี้ยบอกตามตรงมันก็ดีมากๆนะครับในณเวลานั้นที่มันออกมาแต่ว่าณวันนี้ปี 2026 แล้วถ้าพูดถึงแค่ตัวแรกเนาะ Arite ตัว1เนาะในวันที่มี Horizon อยู่ผมไม่เห็นภาพตัวเองเลยว่าผมจะชมตัวนี้มากกว่า Horizon ไปได้ยังไงในการเล่นเกมถ้าคุณเล่นเกมไม่ว่าจะ FPS หรือ Triple A Horizon เนี่ยจะให้ประสบการณ์การเล่นเกมที่ดีกว่าทั้งในการแยกตำแหน่งแล้วก็ความ immerse ไปกับเกมที่คุณเล่นแน่นอนเพราะงั้นไปซื้อ Horizon ดีกว่า Arite 2ถ้าเกิดผมมีโอกาสได้รีวิวผมก็จะมารีวิวให้ฟังแล้วกันแต่ว่าณตอนนี้ประมาณนี้ ตัวต่อมานะครับ Seagate Lush เนาะคือตัวนี้มันเป็นแนวเสียงที่ผมหลีกเลี่ยงมาโดยตลอดเพราะว่ามันเป็นเสียงที่ผมจะให้คำนิยามง่ายๆสั้นๆเลยก็คือจืดแบบจืดอะ ซึ่งถ้าเกิดนึกภาพไม่ออกมันจะเป็นโทนเสียงที่คล้ายๆชูดเอียร์เฮกซ่าเดาไม่ได้มีเบสเยอะเสียงกลางก็ไม่ได้พุ่งขึ้นมาเสียงแหลมก็แอบใช้แห้งๆเสียงมันแบบเหมือนเป็นเส้นตรงที่ไม่ได้มีอะไรให้เราได้เลยทุกคนมันก็เลยผมเลยแบบหลีกเลี่ยงเสียงประมาณนี้เพราะว่าผมไม่รู้สึกว่ามันจะมีเหตุผลอะไรให้ผมฟังเสียงประมาณนี้อ่ะเมื่อผมฟังหูฟังผมก็ต้องการความสนุกไม่ว่าจะเน้นส่วนเบสเน้นส่วนแหลมเน้นส่วนนักร้องเนี้ยคือมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมแบบชื่นชอบในหูฟังนั้นๆได้ซึ่งตัวเนี้ยมันไม่มีอะไรที่ผมชอบเลยสักอย่าง เบสก็แห้งๆมีแรงประทะนิดหน่อยนะแต่ไม่ถือว่าเยอะเลยถ้าเกิดเทียบกับ Odyssey 2 หรือไม่ได้เทียบกับ Horizon ก็ตามที่ถือว่าเบสก็ไม่ได้เยอะแล้วเสียงกลางเนี่ยนักร้องเนาะไม่เด่นเลยแบบไม่ได้ถูกกลบนะแต่ก็ไม่ได้ถือว่าเด่นขึ้นมาแล้วก็เสียงแหลมผมถือว่าแห้งเลยไม่ใช่สไตล์ผมเท่าไหร่ผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำนะครับคุณอาจจะชอบก็ได้แต่ว่าสำหรับตัวผมเองเฉยๆมากๆตัวต่อมานะครับก็คือตัวนี้ทุกคน Seagate X HBB Arcadia นะครับซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นคอลแลบกับ HBB Hawaii Bad Boy น่าจะชื่อคริสมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าเกิดคุณตาม HBB มาเนี่ยคุณจะรู้ว่าเขาเป็นคนที่ชอบเบสมากทุกตัวที่เขาคอลแลบกันเหมือนกับจะโฆษณาเรื่องของเบสอย่างตัว500 กว่าบาทที่ผมเคยแนะนำไปเมื่อ2 ปีที่แล้ว3 ปีที่แล้วตัว QKC X HBB ตัวนั้นก็เน้นเบสมากเป็นเบสแคนนอนเลย
แต่ว่าถ้าเกิดเอามาเทียบกับอาร์เคเดียเนี่ยอันเนี้ยเหมือนแบบเป็นเบสนิวเคลียร์ทุกคน สิ่งเดียวที่มันโดดเด่นขึ้นมาแล้วก็เป็นสิ่งเดียวเท่านั้น the one and only เลยก็คือเรื่องของเบสนะครับเวลาคุณฟังไปอ่ะคุณจะรู้สึกถึงเบสในทุกอนูของการฟังของคุณอ่ะคุณจะแทบไม่ได้ยินเสียงอื่นเลยเสียงนักร้องก็โดนกลบอาจจะไม่ได้กลบสนิทอาจจะไม่ถึงกับดาร์กแต่ว่าคุณจะไม่ได้รู้สึกถึงความพรีเซนต์ของเสียงนักร้องเท่าไหร่แล้วก็เสียงแหลมเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงเลยผมรู้สึกว่ามันมีแค่นิดเดียวให้รู้สึกว่ามันมีความประกายนะมันมีความดีเทลแค่นิดหน่อยแต่ที่เหลือมันคือความมันเท่านั้นทุกคนอาจจะเหมาะกับคนชอบเพลงร็อกแรปเพลงที่แบบเน้นโยกหัวแบบไม่ได้เน้นแบบดีเทลอะไรมากไม่ได้เน้นความพูดดีอะไรมากแค่แบบเก็ตไหมอ๋อแล้วก็ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณจะเอาอาร์เคเดียเนี่ยไปเล่นเกมผมว่าไม่เหมาะเท่าไหร่อย่างเพลง Thriller ที่ผมไว้เทส Sound Stage กับแบบ Imagine อ่ะตอนที่มันมีเสียงจากขวาไปซ้ายอยู่หลังหัวผมแยกไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นว่าตอนนี้มันวิ่งอยู่ประมาณไหนแล้วคือมันแยกได้แหละว่ามันอยู่ซ้ายขวาหน้าหลังแต่ว่ามันจะไม่ได้คมทุกอย่างมันจะฟุ้งๆเพราะว่าเบสที่มัน over emphasis มันเยอะเกินไปมันเลยทำให้ตำแหน่งเหล่านั้นมันโดนเบสกบเอาไปว่าไม่เหมาะกับการเล่นเกมเท่าไหร่ละกันคิดแค่นั้นก็พอนะครับตัวต่อมาตัวนี้เนี่ยบอกตามตรงว่าเป็นตัวเดียวในวันนี้แล้วกันที่อาจจะใช้คำว่าไร้ที่ติเลยก็ได้ผมพยายามนะผมพยายามจะยัดเยียดคำแบบข้อสังเกตของตัวนี้แบบให้ทุกคนได้ดูในวันนี้แล้วนะแต่ผมหาไม่เจอจริงๆเว้ยก็คือตัวนี้เลยทุกคน Seagate Crescent นะครับคือไอ้ Crescent ตัวนี้เนี่ยผมจะเรียกมันว่ามันเป็นหูฟังที่สวยงามมากๆนะครับใช่ Face Page เนี่ยก็เรื่องนึงแต่ว่าเรื่องของเสียงเนี่ยคือมันสวยงามมากคืออย่างตัว Odyssey 2ที่ผมพูดไปตอนต้นนะว่ามันก็บาลานซ์มากๆมันก็แบบหาข้อติได้มากแล้วแต่มันก็ยังมีข้อสังเกตของมันอยู่ก็คือเสียงนักร้องที่อาจจะแบบไม่ได้โดดเด่นมากแล้วก็เสียงแหลมที่อาจจะไม่ได้ดีเทลมากเพราะว่าเขาเน้นความสมูทฟังง่ายใช่ไหมตัวเนี้ยก็ให้ฟีลลิ่งของ Odyssey 2 แต่ว่าเหมือนอัปเกรดขึ้นมาแทบทุกอย่างเบสเนี่ยมาเยอะมากๆรู้สึกมันเลยแล้วก็เสียงกลางเนี่ยเด่นมากทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงผมฟังน้องนิวจีนส์ฟัง To Us ฟังแบบคอร์ติสอย่างเงี้ยผมไม่บ่นเลยสักเพลงแบบถ้าเกิดเสียงนักร้องเต็ม10ผมให้สักประมาณ 8.5 ถึง 9อะไรเท่านั้นเลยนะครับแล้วก็เสียงแหลมเป็นประกายดีเทลเยอะมากถามว่าดีสุดไหมถ้าเกิดเทียบกับตัวที่ผมชอบเสียงแหลมมากๆอย่าง Horizon น่ะผมคิดว่า Horizon ก็ยังให้เสียงแหลมที่ดีกว่ารู้สึกว่าดีเทลเยอะกว่าตัวเนี้ยมันมีความสว่างเพียงแค่นิดเดียวประมาณแบบมากกว่าตัว Arite นิดหน่อยอย่างยกตัวอย่างเวทีเสียงแล้วกันอย่างเพลง Game of Thrones อย่างเงี้ยเป็นวงออร์เคสตราใหญ่ใช่ไหม Horizon อย่างที่ผมบอกไปมันแยกทุกอย่างได้ชัดเจนว่าตรงไหนอยู่ตรงไหนแล้วมันโปร่งไม่รู้สึกว่ามันมีการแบบเหมือนกับขยำเป็นก้อนตัวเนี้ยมันก็โปร่งเหมือนกันแต่ว่าสมมติจาก Horizon มันจะประมาณนี้ใช่ไหมตัวเนี้ยมันอาจจะแค่เหลือประมาณนี้ไม่ค่อย make sense หรอกแต่ประมาณแหละคือมันกว้างแต่แค่ไม่ได้กว้างเท่าแล้วก็การแยกชิ้นเครื่องดนตรีเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้ใสไม่ได้คมเท่าตัว Horizon นะครับคือเอาง่ายๆแล้วกันสมมุติว่า Odyssey 2 ที่มันเป็นเสียงบาลานซ์เหมือนกันเนี่ยในทุกๆแนวของเพลงเนี่ยสมมติเต็ม10มันจะได้สัก7.5ใช่ไหมตัวนี้อาจจะได้สัก8หรือว่า 8.5 ในทุกๆจอนราของเพลงนะครับให้คิดว่าเป็น Odyssey 2 อัปเกรดอะไรอย่างนั้นก็ได้คือแบบ no flaw มากถ้าเกิดคิดแล้วไม่ออกแล้วคุณมีงบประมาณ 10,000แล้วอยากได้เสียงที่มันอาจจะแบบไม่ได้เรียกว่าเซฟนะเอาเป็นว่าเรียกว่าเสียงที่มันมาครบจัดจ้านทุกย่านแล้วกัน Crescent เนี่ยเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆเลยทุกคนทีนี้2ตัวสุดท้ายนะครับขอเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยแล้วกัน Seagate Arcanist ตัวนี้นะครับคือตัวเนี้ยในต่างประเทศอาจจะมีการรีวิวที่ไม่ได้โดดเด่นมากทั้งในเรื่องของราคาที่มัน 10K ต้นๆอาจจะแพงแต่ว่าเรื่องของสายก็ธรรมดาไม่ได้ดีมากสายก็เปลี่ยนหัวไม่ได้แล้วก็อะไรบางอย่างพวกแบบแพคเกจจิ้งไม่สมกับราคา 10K เลยแต่ไม่ว่าใครจะพูดยังไงทั้ง9ตัวในวันนี้นะครับ Arcanist จะมีที่ในใจลึกๆของผมเสมอไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ก็จริงๆก็ยังไม่ควรพูดอย่างนี้เท่าไหร่นะเพราะว่าผมเพิ่งได้มา 2-3 เดือนเนาะแต่ผมชัวร์มากผมชัวร์ในตัวเองผมไม่ได้ชัวร์อย่างนี้บ่อยๆนะแต่ผมชัวร์ในตัวเองมากว่าผมจะชอบ Arcanist ตลอดไปทุกคน ซึ่งผมจะดักทุกคนไว้ก่อนเลยแล้วกันสำหรับ Arcanist เนาะมัน 10K ก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดคุณซื้อไปคุณจะรู้สึกว่ามันสมราคา 10K จริงๆเหรอวะตอนผมได้มาตอนแรกผมก็รู้สึกว่ามันเป็นหูฟังที่ไม่ได้โดดเด่นอะไรเลยผมเอาไปฟังแบบ Stray Kids
บังทันเพลงแบบเพลงนักร้องผู้ชายเนาะแล้วก็เพลงดิดกีตาร์ทั่วไปยูกิมาซี่เกมอัพโทรนอะไรพวกนั้นผมก็รู้สึกว่ามันก็ดีนะแต่ก็ไม่รู้สึกว่ามันราคา 10K ขนาดนั้นเบสก็แรงปะทะดีนะแต่ก็แล้วไงราคามันก็10,000 กว่ามันก็ควรจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเสียงกลางก็ไม่ได้มีแบบนักร้องผู้ชายก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรขึ้นมาเลยเสียงแหลมอย่างเงี้ยก็ไม่ได้คมเท่าไม่ได้เปิดกว้างเท่าตัว Horizon ทั้งนั้นที่ราคามันก็แพงกว่าแบบ 3-4 พันอะไรเงี้ยคือมันไม่ค่อยจะ make sense เท่าไหร่จนกระทั่ง ผมเอา Arcanist เนี่ยไปฟังเพลง Ditto ของน้อง New Jeans นะครับผมเปิดเพลงนั้นของน้อง New Jeans เพลงเดียวแต่ผมกับนั่งฟังเพลงทั้งหมดของ playlist นั้นของน้อง New Jeans เว้ยสิ่งเนี้ยนักร้องผู้หญิงโดดเด่นมากๆคือเรื่องของย่านอื่นมันอาจจะแบบสมมุติคะแนนเต็ม10แล้วกันมันอาจจะได้สัก 6.5 6 คะแนน 7 คะแนนอย่างมากอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดพูดกันแค่ในเรื่องของเสียงนักร้องผู้หญิงนี่คือ10 เต็ม 10เลยทุกคนมันคือ perfect นักร้องผู้หญิงถ้าเกิดผมให้11ได้ผมก็ให้11ถ้าเกิดผมให้100ได้ผมก็ให้100แล้วทุกคนคือมันให้ feeling แบบที่ว่าคุณกดบัตรหลุมหน้าสุดเวลาคุณไปคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยแล้วคุณอยู่ชิดรั้วเวทีเลยเสียงนักร้องผู้หญิงมันจะอยู่ใกล้หูคุณมากๆแล้วมันเหมือนกับมันจะโอบล้อมทั้งหัวผมไว้เหมือนแทบจะเป็นเสียงเซอร์ราวอยู่แล้วแล้วมันจะหวานแบบหวานนะเก็ทไหมตอนผมฟังเพลง Ditto อีกครั้งเนี่ยณสมัยที่เพลง Ditto ออกเมื่อปี2023หรือ2022จำไม่ได้แล้วเอาเป็นว่าตอนนั้นผมอยู่ที่เกาหลีเนาะแล้วตอนนั้นมันหนาวมากช่วงเดือนธันวาแล้วDittoออกช่วงนั้นพอดีประมาณแบบทุ่ม2 ทุ่มผมเดินอยู่แบบอากาศหนาวๆเลยแล้วผมก็ต่อ AirPods ฟังแล้วผมหลงรักเพลงนั้นตั้งแต่ฟังครั้งแรกเลยคือมันเพราะมากเหมาะกับอากาศหนาวมากๆแต่ว่าไอการฟังเพลงเนี่ยเวลาเราฟังต่อมาเรื่อยๆครั้งที่50ครั้งที่100ครั้งที่500อย่างเงี้ยฟีลลิ่งมันจะเปลี่ยนไปแล้วเพราะว่าเหมือนกับเราคุ้นเคยกับเพลงนั้นแล้วเก็ทไหมแต่ตอนผมเปิด Ditto บนตัว Arcanist เนี่ยมันให้ฟีลลิ่งเหมือนกับว่าผมกลับไปฟัง Ditto ครั้งแรกคือมันเป็นฟีลลิ่งที่ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะว่ามันคือยังไงแต่เสียงเพลงมันเหมือนเป็นเสียงเพลงใหม่เลยที่ผมแบบไม่เคยฟังมาก่อนคือมันให้เสียงนักร้องของผู้หญิงที่ธรรมชาตินำหน้าแล้วก็ไม่มีตัวไหนที่ผมเคยลองมาในชีวิตนี้ทั้ง IEM แล้วก็ Headphone ที่ให้เสียงนักร้องผู้หญิงที่เพอร์เฟกต์ขนาดนี้มาก่อนผมอวยมากนั่นแหละมันก็เลยเป็นผลว่าถึงแม้มันจะแบบอย่างอื่นมันอาจจะไม่ดีนะแต่มันจะมีพื้นที่ลึกๆอยู่ในใจผมเสมอนะครับซีกัด Arcanist ตัวนี้ตัวสุดท้ายในวันนี้นะครับก็คือตัวซีกัดลูน่าตัวนี้เนาะราคาประมาณ 10K ต้นๆเหมือนกันซึ่งตัวเนี้ยมันจะพิเศษตรงที่ไดรเวอร์ที่เขาใช้มันจะเป็น 6BA ต่อข้างนะครับ Balance Major ล้วนไม่มี Dynamic Driver ไม่มี Micro Penna อะไรพวกนั้นเลยซีกัดลูน่าเนี่ยผมไม่รู้นะผมรู้สึกว่ามันครึ่งกลางๆยังไงก็บอกไม่ถูกคือมันมีข้อดีของมันแต่มันก็มีจุดที่ผมรู้สึกว่าตัวอื่นมันยังทดแทนได้ดีกว่าอย่างเช่นตัวเนี้ยมันจะมีความคล้ายๆ Horizon นิดหน่อยที่ Mid Bass เยอะกว่าก็คือลูกของเบสมันจะตุ๊บตับมากกว่าแต่ว่าเสียงแหลมเนี่ยมันจะบาดหูมากกว่า Horizon เยอะเสียงนักร้องผู้หญิงเวลาเขาขึ้นสูงมากๆหรือเสียงอะไรก็ตามที่มันอยู่ในเรนจ์นั้นตัวเนี้ยมันจะบาดหูผมเลยแล้วมันแปลกแบบผมไม่ชอบความที่มันบาดตรงนั้นเท่าไหร่คือมันสามารถบาดในช่วงแบบ 8K อะไรพวกนั้นได้ผมชอบ 8K 7K พวกนั้นมากนะครับแต่พอมันบาดช่วงประมาณ 4K 5K เนี่ยมันทำให้ผมฟังได้ไม่นานเท่าไหร่ถ้าเกิดเทียบกับ Horizon เนาะมันทำให้มันโดน Mid Bass พวกนั้นกลบ Sound Stage ไปนิดหน่อย Sound Stage ตัวเนี้ยถือว่าดีนะแต่ว่าผมก็คงให้คะแนนตัว Horizon เนี่ยมากกว่าเพราะว่ามันชุลมุนน้อยกว่าตัวเนี้ยมันยังโดนเบสกลบอยู่นิดนึงคือถ้าเกิดว่าคุณไม่ EQ มันไม่ได้บาลานซ์อย่างที่ผมคิดไว้ตอนแรกละกันเพราะงั้นก็เลยไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่สำหรับลูน่าตัวนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับซีกัด Buying Guide หรือว่าซื้อซีกัดตัวไหนดี9 รุ่นในวันนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะสรุปเร็วๆให้อีกรอบแล้วกันสำหรับคนที่ยังแยกไม่ออกนะครับว่าแต่ละตัวโทนเสียงอยู่ในช่วงไหนบาลานซ์เนี่ยก็เลือกไปเลยถ้าเกิดงบประมาณ 6,000 ก็ไปเลือก Odyssey 2ถ้าเกิดมีงบ 7-8,000 ก็ไปเลือก Crescent นะครับ2ตัวนี้บาลานซ์ฟังง่ายเข้าใจง่ายแต่ถ้าคุณชอบเบสก็ไปเลือก Arcadia Arite หรือว่า Lush ก็ได้หรือว่าถ้าเกิดคุณชอบเสียงแหลมแบบผมที่แบบชอบ Sound Stage ชอบความไม่ชุลมุนชอบความเปิดกว้างของเสียงนิดนึงคุณก็อาจจะไปเลือก Horizon Odyssey 1นะครับ Luna อะไรทำนองนั้นผมลืมพูดตัวไหนหรือเปล่า ส่วน Arcanist เนี่ยผมขอเว้นไว้แล้วกันผมขอแบบใจ
จัดเขาไม่ได้อยู่ในหมวดหมู่ทั้ง3หมวดหมู่นี้นะครับเพราะว่าสิ่งเดียวที่มันเด่นออกมาก็คือเสียงนักร้องผู้หญิงถ้าเกิดคุณชอบเสียงนักร้องผู้หญิงเป็นหลักฟังเพลง K-POP ที่เป็นวงผู้หญิงนะเนาะผมว้าวใช่เลยสำหรับ Arcanist ตัวนี้นะครับแล้วก็เอาแบบสนุกเนาะสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดผมจะให้รางวัลนะครับประมาณ3รางวัลแล้วกัน4รางวัลก็ได้รางวัลแรกเนี่ยคือ Best Starter ก็คือตัวที่เริ่มต้นได้ง่ายนะผมคิดว่าก็น่าจะเป็น Odyssey 2 แหละฟังง่ายไม่ต้องปรับตัวเยอะเสียงแหลมไม่ค่อยบาดหูนะครับแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึง Best All Rounder เนี่ยหรือว่าตัวที่ดีที่สุดในแบบวงกว้างๆฟังเพลงได้ดีมากๆในหลากหลายแนวก็ต้องเป็น Crescent นะครับเสียงบาลานซ์ที่สุดในนี้แล้วก็จัดเต็มในทุกๆย่านเลยทุกคนส่วน Best for Pu Yun เนี่ยถ้าเกิดทุกคนดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยทุกคนรู้แน่นอนว่ามันคืออะไรก็คือ Secret Horizon นะครับผมเป็นคนเล่นเกมเยอะแล้วก็ฟังเพลงออร์เคสตราเยอะฟังเพลงอะไรพวกนั้นเยอะแบบซาวด์เซตกว้างๆผมรู้สึกว่าในการใช้งานของผมHorizon ตอบโจทย์มากที่สุดแล้วก็ไม่ผิดหวังเลยที่แบบอวยมันเยอะขนาดนี้ ผมชอบมันมากๆแล้วก็ honorable mention นะครับหรือว่าตัวที่อยากจะกล่าวถึงก็คือแน่นอน Secret Arcanist ดีแค่อย่างเดียวคือเสียงผู้หญิงตรงนี้อื่นมันจะแบบ6 เต็ม 10แต่ว่าน้องผู้หญิง100 เต็ม 10 ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ถ้าเกิดคุณชอบตัวไหนเป็นพิเศษก็เม้นบอกผมไว้ด้านล่างก็ได้นะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนชอบเสียงตัวไหนเป็นพิเศษนะครับ